วัสดีครับวันนี้เราจะมาดูรถไฟที่แม่กลองกันนะครับที่เดิมเลยนะครับตรงมันต้นแก้วนะครับจะไปดูตรงนั้นไหมเสียงฟ้ามันใหม่อ่ะคนที่เราไปก็คนสายนี่แหละวันนี้ต้องตื่นเร็วใช่ไหมไปนั่งเรือไหมครับถึงแล้วเสร็จจะมาแล้วครับ